สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะนำมาตัวนาฬิกาจากแบรนด์ Tissot มาให้ดูกันนะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังเล็งรุ่นนี้อยู่พอดีเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับกล่องของ Tissot เนี่ยแน่นอนว่าเป็นนาฬิกาแบรนด์สวิสนะครับเขาก็จะมีการให้กล่องค่อนข้างจะดีนะฮะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมหาอยู่นานเลยนะครับว่าเขาซ่อนคู่มือไว้ตรงไหนนะฮะหาไม่เจอเลยเพิ่งมารู้ว่ามันดึงตรงนี้ได้ข้างๆเนี่ยมันก็จะมีพวกแมนนวลนะครับที่เราสามารถดึงออกมาเก็บพวกการ์ดใบรับประกันได้ส่วนรหัสของเรือนี้เนี่ยจะเป็นรหัสชุดตัวเลขยาวๆแบบนี้เลยนะครับ T127 แล้วก็ตัวเลขด้านหลังนี้นะฮะรุ่นนี้เขาก็จะเรียกว่า Tissot Gentleman นะครับก็เรียกแบบนั้นน่าจะง่ายกว่านะฮะตัวกล่อง Tissot มันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งตรงที่ด้านหลังเนี่ยเขาจะให้มันเป็นหนังสือ2เล่มนะครับในหนังสือมันก็จะมีสตอรี่เป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับส่วนอีกเล่มนึงเนี่ยมันก็จะเป็นแคตตาล็อกแล้วก็ให้ดูไทม์ไลน์ของนาฬิกา Tissot รุ่นต่างๆรุ่นพิเศษสามารถเอาไปอ่านได้เพลินๆคือ Tissot Gentleman เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นนาฬิกาเรือนนึงเลยที่น่าจับตามองมากๆนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนที่เล่นนาฬิกาฝั่งญี่ปุ่นใช่ไหมครับอย่างพวกไซโก้หรือว่าพวก Orient อย่างเงี้ยแล้วเริ่มเล่นตัว Prestige ที่มันมีราคาสูงมากขึ้นหรือว่า Orient Star เนี่ย Tissot ก็จะเริ่มเข้ามาเป็น choice ให้เราเลือกละเพราะจริงๆแล้ว Tissot เนี่ยราคาเขาไม่ได้แพงเลยนะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยมันหมื่นกว่าบาทก็มีซึ่งบางทีก็ถูกกว่าแบรนด์ญี่ปุ่นหลายแบรนด์อีกนะครับแต่ว่าตัวนี้ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยก็เป็นตัวที่สเปคค่อนข้างจะดีหน่อยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลเรื่องสเปคกันคือโดยปกติแล้วเนี่ย Tissot เขาจะมีเอกลักษณ์ดีไซน์หน้าตานาฬิกาที่มันเฉพาะทางมากๆเลยนะฮะคือมันจะแบบมีกลิ่นอายของเขาแบบชัดเจนมากๆเลยอะซึ่งสารภาพเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ชอบในสไตล์ดีไซน์ของเขาเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันก็ยังไม่ถูกชะตาบางทีก็ดูสปอร์ตไปดูดีเทลเยอะเกินไปนะฮะแต่ว่าพอเขาออกเรือนนี้มาครับที่เป็นรุ่น Gentleman เนี่ยผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดูเรียบดูเหมาะที่จะใส่ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับสุดท้ายก็มีโอกาสซื้อมาเป็นเจ้าของจนได้เริ่มแรกเลยตัวหน้าปัดเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน Sunburst ซึ่งเป็นสีน้ำเงินที่มีความเข้มพอสมควรนะคือถ้าเกิดเราไม่ได้มองใกล้ๆแล้วก็หมุนเจอบางมุมนะครับเราอาจจะแทบรู้สึกว่ามันเป็นสีดำไปเลยในระยะปกติแบบนี้มันก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูไม่เทรนดี้จนเกินไปนะฮะคือมีความหรูซ่อนอยู่ในตัวไม่น่าเบื่อเท่าสีดำเรียบๆแต่ก็ยังดูไม่จัดจ้านมากจนเกินไปเท่ากับสีน้ำเงินจัดๆเรียกว่าเป็นดาร์กบลูได้เลยอะริ้วของ Sunburst เนี่ยก็จะไม่ได้ชัดมากเท่าไหร่นะครับก็จะสะท้อนแค่พอประมาณตัวกระจกที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นซัฟไฟร์คริสตัลด้วยนะครับแล้วก็มีการเคลือบสารลดแสงสะท้อนมานะฮะแต่เท่าที่ดูเนี่ยมันก็ลดแสงสะท้อนได้ในระดับหนึ่งยังไม่ได้ตัดเรียบ 100% มองบางมุมมันก็อาจจะยังมีสะท้อนเข้ามาเยอะอยู่บ้างนะครับด้านบนเขาก็จะมีโลโก้มาให้เป็น Tissot แล้วก็1853เป็นปีที่ก่อตั้งแบรนด์ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีเขียนว่า Power Metric 80 Silicium ซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยของเรือนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลกันทีหลังตัวหน้าปัดเนี่ยมาร์กเกอร์ต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้คมแล้วก็คุณภาพระดับสูงตามสไตล์นาฬิกาสวิสเลยแหละเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็มีรูมมาให้เล็กๆนะฮะซึ่งเรือนนี้รูมเขาจะมีมาให้ไม่ได้เยอะมากนะครับอย่างตัวหน้าปัดด้านนอกเนี่ยมันก็จะมีรูมมาให้แค่เม็ดกลมๆตรงเนี้ยที่เราเห็นเป็นเม็ดเล็กๆรอบๆตัวมาร์กเกอร์เนี่ยไม่ได้มีรูมนะฮะเป็นแค่มาร์กเกอร์สีเงินขัดเงาธรรมดาซึ่งรวมๆแล้วมันก็ทำให้รูมมันไม่ได้เรืองแสงมากอ่ะคือเวลาเข้าที่มืดมันก็จะเรืองแสงมาบางๆอ่ะไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของนาฬิกาเรือนนี้นะครับเพราะมันเป็นนาฬิกาสาย everyday watch มากกว่าไม่ได้เอาไปใช้งานเฉพาะทางนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่อาจจะต้องพูดถึงหน่อยก็คือตัวขอบเบเซลของนาฬิกาคือผมว่าเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่ขอบเบเซลมันใหญ่มากเลยนะแล้วก็ด้วยความที่ขอบเบเซลตรงนี้มันขัดมาเงาแวบเลยนะครับมีความสะท้อนแสงแบบเยอะมากๆอ่ะทำให้หน้าตานาฬิการวมๆอ่ะมันดูเหมือนว่าตัวขอบมันจะกินพื้นที่หน้าปัดเข้าไปนิดนึงคือจริงๆแล้วหน้าปัดด้านในอ่ะมันสามารถใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับถ้าเกิดเขาลดขอบเบเซลให้บางลงนะฮะแล้วก็เวลาเราเข้าที่ร่มอ่ะมันจะเห็นการสะท้อนเงาข้างในนะฮะคือมันไม่ได้แค่เล่นแสงอย่างเดียวอ่ะมันยังสะท้อนอ็อบเจกต์เข้ามาเหมือนเป็นกระจกไปเลยอย่างรีวิวเนี้ยเพื่อนๆก็จะเห็นผมโผล่มาเป็นระยะเลยนะฮะในขอบเบเซลพวกนี้นะครับส่วนตัวเคสเนี่ยก็จะเป็นแบบปัดด้านมานะครับแล้วก็จะมีการเล่นเส้นเงาแบบนี้บางๆตรงขอบคุณภาพแมททีเรียลวัสดุถือว่าคมกริบเลยนะครับอันนี้ใช้316 Stainless Steel ด้วยนะครับซึ่งก็เป็น Stainless Steel เกรดสูงมากที่แบรนด์สวิสชั้นนำเขาใช้กันคุณภาพเนี่ยหายห่วงเลยขนาดของตัวเรือนนี้นะครับอยู่ที่40มิลความหนาเนี่ยอยู่ที่ 11.7 มิลเป็นไซส์ที่สามารถใส่ได้สบายนะครับคนที่ข้อมือเล็กก็สามารถใส่ได้นะมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะฮะแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของเรือนนี้ก็คือตัวเคสแบ็กเนี่ยมันจะไม่ได้นูนลงมาเยอะมากนะครับมันจะดูแนบกระชับกับข้อมือได้ดีตัวเครื่องเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยของเรือนนี้เขาก็จะมีการเล่นลวดลายที่โรเตอร์มาให้นะฮะเป็นลวดลายริ้วๆแบบนี้ดูสวยงามดีมากเลยแล้วก็จุดเด่นอย่างหนึ่งเลยของเรือนนี้อย่างที่เราเห็นด้านหน้านะครับมันเขียนว่า Power Metric 80 Silicium ใช่ไหมครับคือเรือนนี้มันสำรองพลังงานได้ถึง80ชั่วโมงเลยนะฮะคือปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาทั่วๆไปเทพๆนะแม้แต่โรเล็กรุ่นปกตินะครับเขาก็จะสำรองพลังงานได้ประมาณ70ชั่วโมงหรือว่าอย่างไซโก้ Orient เนี่ย40-50ชั่วโมงนี่เต็มที่ละแต่ตัวเนี้ยถือว่าสำรองพลังงานได้ประมาณ2เท่าของทางไซโก้รุ่นฮิตๆเลยนะฮะใช้งานได้นานมากๆแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันจะเป็นเครื่องจาก ETA นะฮะซึ่ง ETA เนี่ยมันก็คือบริษัทที่ผลิตเครื่องยนต์กลไกของนาฬิกาแล้วก็ให้นาฬิกาสวิสหลายๆแบรนด์เอาไปใช้อ่ะแต่เขาก็มีการเอาเครื่องของ ETA เนี่ยมา modify อะไร
บางอย่างที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเขามีการเปลี่ยนตัวบาลานซ์สปริงหรือที่เรากำลังเห็นว่ามันวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้นะฮะมันจะมีขดลวดกลมๆด้านในนะครับซึ่งตรงนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญที่มีผลต่อความเที่ยงตรงของนาฬิกาโดยปกติแล้วชิ้นส่วนนี้เขาจะใช้เป็นเหล็กหรือว่าวัสดุประเภทโลหะซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะถูกรบกวนจากพวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าแม่เหล็กได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราเอานาฬิกาแบบนี้ไปวางไว้แบบลำโพงหรือว่าอะไรที่มันมีแม่เหล็กแรงสูงอะตัวบาลานซ์สปริงที่มันวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้มันก็จะแบบเริ่มเพี้ยนละเพราะว่ามันจะมีสนามแม่เหล็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะทำให้ตัวบาลานซ์สปริงเนี่ยมันอาจจะทำงานได้ไม่คงที่มากทางทิโซ่เนี่ยเขาก็เลยมองว่าถ้างั้นเราเปลี่ยนชิ้นส่วนที่มันสำคัญที่สุดตรงนี้ให้มันเป็นวัสดุอื่นที่แม่เหล็กทำอะไรไม่ได้ไหมเขาก็เลยใช้ตัวซิลิคอนมาทำเป็นตัวบาลานซ์สปริงข้างในนี่แทนนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับเราก็จะเห็นว่ามันจะมีตราอะไรบางอย่างอยู่นะครับเขียนว่า SI แล้วก็มีวงล้อมรอบเนี่ยไอเนี้ยมันคือหน้าตาของบาลานซ์สปริงก็เป็นการอัปเกรดจากเครื่อง ETA เดิมแน่นอนว่ามันก็ทำงานได้ดีขึ้นให้ความเที่ยงตรงมากขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเชิงสเปคเรือนเนี้ยในราคาใกล้ๆกันนะผมว่าหาตัวที่มาเทียบสเปคได้ยากมากเลยนะครับที่มันจะได้ระดับนี้นะฮะและยิ่งเป็นแบรนด์สวิสด้วยเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ครบเครื่องมากๆเลยสายของเรือนนี้เขาก็เป็นดีไซน์แบบขัดเงาที่ข้อกลางนะครับส่วนข้างๆเนี่ยมาเป็นขัดด้านผมแอบรู้สึกว่าตัวสายข้อกลางมันเล็กไปนิดนึงคือมันเหลือพื้นที่ให้กับด้านข้างที่มันเป็นแบบขัดด้านเยอะไปหน่อยแล้วก็ตัวคอเนี่ยตัวนี้มันเป็น solid end link เลยนะครับแต่ว่ามันเป็น solid end link ที่มันไม่ได้มีการเล่นระยะตื้นลึกที่มันชัดเจนเท่าไหร่คือถ้าเกิดจะให้มันได้ feel solid end link แล้วก็ดูมีความคมเส้นสายดูลงตัวนะฮะผมอยากจะให้ตรงคอที่มันเป็นส่วนขัดด้านเนี่ยมันจมลงไปนิดนึงแล้วก็ตัวเงินเนี่ยมันยื่นขึ้นมาแบบมีเหลี่ยมมีสันผมว่ามันจะดูดีดูลงตัวกว่ามากเลยคือเหมือนแบบนี้อันนี้เป็นสายของ Step Code นะฮะยกตัวอย่างให้ดูเขาจะมีการยกลิงก์ตรงกลางขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะทำให้ตัว End Link มันดูมีมิติมากกว่ามันดูไม่เรียบเกินไปอันนี้มันอาจจะดูเรียบเป็นมิติเดียวไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดมายกขึ้นมาแบบนี้มันจะดูแพงดูมีเหลี่ยมมีสันมากๆเลยเม็ดมะยมด้านขวาเราสามารถหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยแต่ว่าการหมุนขึ้นลานเนี่ยมันจะแปลกนิดนึงตรงที่เราจะไม่ได้ยินเสียงคลิกคือปกติแล้วการขึ้นลานด้วยมือเนี่ยมันจะมีเสียงคลิกเล็กๆนะฮะแต่ตัวนี้มันจะเหมือนเป็นการหมุนเฟืองแบบสมูทเลยซึ่งก็ดูลื่นไหลดีนะฮะแล้วก็ดึงมาทีนึงสามารถหมุนตั้งวันที่ได้นะครับช่องด้านขวาเล็กๆแบบนี้นะฮะดึงมาทีนึงก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับช่องวันที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเวลามองไปมันก็ไม่ได้กวนกันเท่าไหร่นะก็ถือว่าดูสวยงามดีอ่านเวลาก็อ่านง่ายดีนะครับสายเนี่ยก็เป็นสายแบบเหล็กตันๆมาเลยนะฮะคุณภาพวัสดุแมทเทียลเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าเป็นสายที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็สายเนี่ยมันยึดกันไว้ด้วยพินนะครับเวลาจะถอดสายเนี่ยก็ต้องหาพวกพินรีมูเวอร์เนี่ยมาถอดออกตัวบัคเกิลเนี่ยเป็นบัคเกิลแบบซ้ายขวาแบบนี้นะฮะจะปิดด้านไหนก่อนก็ได้ถึงแม้ว่าตัวบัคเกิลเนี่ยมันจะไม่ได้มีระบบไมโครแอดจัสมาให้นะครับก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าจริงๆเขาจะมีลิงก์อันเล็กแบบนี้มาให้ด้วยคือเวลาเราตัดสายเนี่ยเราจะมีข้อลิงก์ที่แบบเล็กๆแบบนี้อยู่2ข้อนะครับทำให้เราสามารถปรับสายกระชับกับข้อมือได้สุดๆเลยนาฬิกาประมาณ40มิลนะครับอยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่าเส้นรอบวง14เซนของผมออกมาประมาณนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันพอดีข้อมือแบบมากๆเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ดูการเท่าไหร่คือทีแรกเนี่ยเรือนนี้ผมแอบหวั่นๆนิดนึงเหมือนกันว่าตัวลักของเขาเนี่ยมันมีความยื่นออกมาจากตัวเรือนเยอะทำให้ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะกางนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็มีความเล่นสโลปลงมาเข้ากับข้อมือได้ดีนะครับแล้วก็ด้วยความที่นาฬิกามันบางนะฮะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะไม่ได้มีช่องว่างตรงนี้เยอะถือว่าเป็นนาฬิกาตันเหล็กทั้งก้อนที่มันใส่สบายกว่าที่คิดมากๆด้วยความบางของมันแล้วก็ด้วยคุณภาพของสายที่มันกระชับกับข้อมือได้ดีนะครับคือเรือนนี้มันถูกนิยามว่าเป็น everyday watch คือเป็นนาฬิกาที่เราสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะคือจะใส่ไปเที่ยวใส่ไปทำงานใส่ไปลุยก็ได้ใส่ไปสปอร์ตก็ได้นะครับมันได้ลุคหลายๆแนวมากๆเลยใครที่รู้สึกว่าอยากจะลงทุนกับนาฬิกาเรือนเดียวแล้วใส่ได้ทุกงานนะครับไม่อยากจะมีนาฬิกาหลายๆเรือนอ่ะผมว่าTissot Gentleman เนี่ยมันเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับคือด้วยความที่มันเป็นสายเหล็กแบบนี้นะฮะมันก็อาจจะมีฟีลลิ่งที่มันดูสมบุกสมบันนะครับดูเป็นโลหะเต็มข้อไม้ข้อมือแล้วก็มีความเล่นแสงเยอะพอสมควรซึ่งถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่านาฬิกาเรือนนี้มันเล่นแสงเยอะเกินไปนะครับผมก็แนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนสายเป็นแบบต่างๆก็ได้นะฮะก็จะช่วยทำให้เรือนนี้มันเปลี่ยนฟีลลิ่งเปลี่ยนลุคได้หลายแนวทางเลยนะครับแต่ประเด็นมันคือแบบนี้ฮะสายของเรือนนี้ลักไซส์มันไม่เหมือนชาวบ้านครับคือมันอยู่ที่21มิลฮะซึ่งปกติแล้วนาฬิกาโดยทั่วไปนะสายเขาอยู่ที่ประมาณ20กับ22เป็นเลขคู่นะฮะพอลักไซส์มันมาเป็นเลขคี่แบบนี้มันอาจจะทำให้หาสายเปลี่ยนยากพอสมควรซึ่งอย่างผมเนี่ยก็หาไปหามาสุดท้ายเนี่ยก็ไปเจอสายหนังจระเข้ไซส์21มิลมาจนได้นะฮะเดี๋ยวยังไงจะลองเอามาเปลี่ยนให้ดูด้วยจับเปลี่ยนสายหนังจระเข้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันมีความเป็น dress watch ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะกลายเป็นเรียบหรูเป็นนาฬิกาใส่ออกงานได้เลยอ่ะดูสวยดูเข้ากันมากๆเลยนะฮะคือถ้าเกิดจะให้พีคนะต้องหาสายหนังจระเข้ที่มันเป็นสีน้ำเงินเข้มอ่ะผมว่าอันนั้นจะเพอร์เฟกต์ลงตัวสุดๆเลยอันนี้มันให้กลิ่นของความเป็น dress watch ได้แล้วล่ะแต่ว่าคู่สีอ่ะมันยังไม่ได้แมทช์กันซะทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้สำหรับสายหนังจระเข้นะครับคือด้วยความที่ลักมัน21มิลเนี่ยมันก็ยังพอจะสามารถใส่สายขนาด20มิลหรือว่า22มิลได้นะครับแต่การใส่สาย20มิลเนี่ยมันก็จะเหลือพื้นที่นิดนึงส่วนสาย22มิลเนี่ยมันก็อาจจะดูบีบๆตันๆนิดนึงอย่างตัวเนี้ยผมจะลองเอาแบบ22มิลมาใส่ให้ดูเวลาจะใส่อาจจะต้องยัดมันนิดนึงนะฮะแต่สายยางอ่ะมันจะยัดง่ายกว่าสายหนังอยู่ละพออยู่บนสายยางสีน้ำเงินออกมาเป็นแบบ
นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นสายที่ดูดีดูเข้ากับเรือนนี้มากๆเลยนะฮะคือด้วยความที่คู่สีมันแมทกับสายแล้วมันก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยดูสวยงามสุดๆเลยผมว่าไม่น้อยหน้านาฬิกาสปอร์ตแบบจริงจังเลยนะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นสีน้ำเงินรวมๆแบบนี้ด้วยทำให้มันดูมีลูกเล่นนะครับดูไม่เรียบร้อยเกินไปเหมือนสีดำน่าจะเป็นสายที่เข้ากับเรือนนี้สุดๆเลยเดี๋ยวผมลองให้ดูออปชั่นสุดท้ายก็คือสายนาโต้นะครับซึ่งแน่นอนว่าสายนาโต้เส้นนี้ก็เป็นสาย22มิลนะฮะแต่ด้วยความที่มันเป็นผ้าแหละมันก็สามารถยัดเข้าไปได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าเปลี่ยนสายแต่ละทีเนี่ยเหมือนได้นาฬิกาใหม่เลยนะผมว่าเรือนนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยอันนี้จะได้ความชิลความแคชชวลมากๆนะครับคือใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวนะผมว่าลุคนี้เหมาะสุดๆเลยนะฮะมันก็ทำให้นาฬิกาเบาลงประมาณนึงนะครับถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าตัวสายเหล็กตันๆมันหนักเกินไปตัวนี้มันก็จะลดความถ่วงลงแล้วมันก็จะกระชับกับข้อมือได้มากขึ้นไปอีกคือโชคดีที่ตัวเคสมันมีความบางแล้วก็เคสแบ็คมันไม่ได้หนามากทำให้พอมันอยู่บนสายนาโต้ที่มันมีการซ้อนเลเยอร์กันแบบนี้มันก็ยังดูไม่ได้นูนขึ้นมามากเท่าไหร่นะครับสวยงามใช้ได้เลยส่วนเรื่องราคาเนี่ยเรือนนี้จากป้ายเลยนะครับเขาจะตั้งอยู่ที่ 28,300 บาทซึ่งราคาเนี่ยมันก็อยู่ในระดับเดียวกับพวก Orient Star หรือว่าพวก Seiko Prestige ตัวท็อปนะฮะราคาเขาก็จะประมาณนี้อยู่แล้วแหละทางทิโซเนี่ยเขาก็จะมีส่วนลดอยู่เรื่อยนะครับลด 10% บ้าง 15% บ้างตามห้างนะครับหรือทางออนไลน์อย่าง Shopee เนี่ยมันก็จะมีลด 10% ยืนพื้นเลยทำให้เวลาซื้อจริงนะครับราคามันก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 แถวๆนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในออปชันที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเล่นนาฬิกาสวิสนะครับแต่ว่าไม่อยากจะลงทุนสูงมากแต่ก็ยังอยากได้นาฬิกาที่ครบเครื่องทั้งด้านสเปคแล้วก็หน้าตาที่เปลี่ยนแนวได้หลากหลายมากๆนะครับทิโซเจนเทลแมนตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยคือจริงๆเขาจะมีรุ่นที่มันไม่ใช่เครื่องออโต้ด้วยนะครับก็จะถูกลงไปประมาณครึ่งนึงเลย10,000 กว่าบาทเองนะฮะแต่ผมแนะนำเลยนะถ้าจะซื้อเนี่ยไปทำ power metric ดีกว่านะครับเจ็บแต่จบทีเดียวเลยก็ลองไปซื้อกันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ